雨水冷洗情不會淡，猛風再吹而不散。愁雲和月之間也不孤單，你足已傾城的兩眼，教花與草還璀璨。然而眉目彷彿飄散，有一絲慨嘆。流水透折出我倆，沿路滿布風霜也雪亮。天空灰暗，愛得到了驚訝。世間什麼愛叫順別？你今年花真似紅蝴蝶。飽經挫折，傷口淌血都不知會磨滅。世間什麼愛叫順別？主宰專幫迎你見，留守最尾一起，哪怕力竭。เหลียวฟางฮะลุกขึ้นพี่รองท่านพี่เป็นอะไรเหรอไม่ใช่เจ้าออกไปกับข้าดึกแล้วจะไปไหนเร็วสินี่พี่รองพี่จะพาข้าไปไหนคะเธอหน้าพี่รองจะไปไหนพี่รองพี่อย่าคิดมากสิเป็นไปไม่ได้ที่ท่านพี่จะไม่รักท่านนะอย่าพูดมากไปเร็วน้องสามอย่าพูดมากในท่านดีกับพี่ซื้อเครื่องประดับให้พี่ตั้ง3 ชุดคุกเข่าต่อหน้ากวนอิมอย่าพูดโกหกไม่งั้นเจ้ากับปี้เจ้าต้องตายพี่รองจะให้ข้าพูดอะไรคะน้องสามหลังจากเจ้าเข้ามาบ้านเจียงตอนนั้นท่านพี่พาเจ้ากลับบ้านเกิดเพื่อไหว้พ่อของเจ้าไม่รู้ทำไมลุงใหญ่มาที่บ้านกระทันหันเกือบทำให้เจ้าต้องตายแล้วจำได้ไหมเกิดเรื่องอะไรขึ้นพูดสิมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่แม่สามพูดสิตอนนั้นเจียงเฉียวเจ้าต้องการอะไรเผิงเกิงเจ้าตอบมาจะแต่งงานกับอัดเจียวไหมไม่แต่งนางไม่กินข้าว3 วัน 3 คืนถ้าเจ้ายอมแต่งให้นางเป็นคุณนาย3ก็ได้ข้าพูดหลายครั้งแล้วว่าข้าจะไม่ยอมแต่งงานกับน้องสาวเจ้าถ้าเจ้าขืนพูดอีกแล้วก็พี่น้องพักดำของข้าจะไม่ขนข้าวสารให้เจ้าชิงเฟิงเหนียงของเจ้าจะต้องปิดกิจการปิดก็ปิดสิข้าไปแต่งงานกับน้องสาวเจ้าได้ย่คุณชายเกิงมีอะไรค่อยๆพูดกันใช่ใจเย็นค่อยๆคุยกันก็จะถามเจ้าอีกครั้งแต่งหรือไม่แต่งไม่แต่งได้พี่ระวังไม่จริงนิสัยของท่านพี่เขาจะไม่ยอมให้ใครบังคับน้องรองที่เจ้าเข้าบ้านเจียงต้องขอบคุณคนหนึ่งขอบคุณใครน้องสามเพราะอะไรเจ้าบอกข้ามาสิเจียงเฉียวตกลงเจ้าจะแต่งไหมข้ามีผู้หญิงใหญ่แล้วผู้หญิงรองก็มีแล้วได้ข้าจะฆ่าผู้หญิงรองเฮ้ยพังกังจะช่วยมีเหตุผลหน่อยคนยังข้าไม่มีเหตุผลจะไปแต่งกับน้องข้าผู้หญิงน้องต้องตายเจ้านะจะปล่อยเอาฟังข้าจะแต่งงานกับน้องเจ้า มันต้องอย่างนี้สิน้องเขยที่ดีข้าไม่เชื่อไม่มีเหตุผลท่านพี่ไปแต่งงานกับข้าเพราะเจ้าโกหกข้าไม่เชื่อเจ้าปล่อยข้านะแม่รองอย่าทำแบบนี้เลยน้องรองเจ้าใจเย็นๆนะเขาไม่ได้โกหกเป็นความจริงตอนนั้นจดหมายรักที่ท่านพี่เขียนให้เจ้าท่านไม่ได้เขียนเองแล้วใครเขียนเรื่องเป็นเช่นนี้จดหมายรักข้าเขียนไม่เป็นลามกน่าเกลียดข้าไม่เขียนนี่เจ้ารับปากข้าแล้วฮะเรียนหนังสือมาเยอะจดหมายรักก็เขียนไม่เป็นข้าเขียนไม่เป็นข้าไม่เขียนท่านพี่อย่างนี้ท่านเขียนไม่เป็นข้าพูดให้ฟังและท่านเขียนตามใช่วิธีนี้ดีเจ้าเริ่มเลยพูดดอกไม้บานแสงจันทร์นวลแต่หมอนของข้าไร้ผู้เคียงข้างเอาไปจบแล้วใช่ไหมถ้าก่อนข้าแต่งงานกับน้องสาวเจ้าแล้วข้าได้อะไรข้าคิดว่าเจ้าจะมีศักดิ์ศรีที่แท้เจ้าก็อยากได้ข้อแรกเปลี่ยนเอางี้ข้าขนส่งข้าวสารข้าลดให้10%
ไม่ได้ ต้อง15%ได้ข้าลดให้15%แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ ท่านจะทำ ต้อ อะ ง ไร เป็น อะ ผู้หญิง3น้องสาวข้าเป็นผู้หญิงรอง ก็ได้ ถือว่าซื้อผ้ายันกันผี แก้ซวยกันผี ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะแก้ซวยกันผี เพียงเจ้ายอมแต่งงานกับน้องสาวข้าก็พอใจแล้ว บอกข้ามา ท่านพี่พูดแบบนี้ใช่ไหมพูดสิ น้องสามอยู่ต่อหน้ากวนอิมห้ามเจ้าพูดโกหก ใช่ค่ะ ท่านพี่เคยพูดเช่นนี้ พี่รอง ตอนนั้นท่านพี่กำลังโกรธ ท่านก็เลยพูดแบบนั้น แต่ท่านเป็นห่วงพี่รองนะคะ น้องพี่ โถเอ้ย น้องพี่ เมื่อกี้พี่ก็ไปคุยกับเจียงเทียมให้เจ้าแล้วเขาพูดชัดเจนว่ามีผู้หญิง2 คนแล้วจะไม่รับเข้าอีก ไม่รับอีกแล้วเฮ้ยเจียงเฉียวคนเนี้ยมันดื้อด้านจริงๆนี่น้องพี่ เจ้าอย่าคิดมากนะพี่รับปากเจ้าจะหาคุณชายที่ดีกว่าเขาเป็น10 เท่าให้เจ้าเลยดีไหม ยิ้มแย้มมากเลยเชิญเลยครับ เจียงเฉียวไหนบอกจะไม่รับใครอีก หนูกินข้าวไปไหวสิออกไป น้องพี่ใจเย็นๆนะนี่เจ้าดูสิคุณชายเจียงส่งจดหมายมาให้เจ้าแล้วอะน้องเผิงเจียวเปิดด้วยตัวเอง พี่โกหกเขาไม่เขียนจดหมายให้ข้าหรอก พี่ไม่ได้โกหกคุณชายเจียงให้คนส่งมาให้เจ้า ดูสินี่คือลายมือของเขา ดอกไม้บาน แสงจันทร์นวลและหมอนของข้าไร้ผู้เคียงข้าง หอมกลิ่นดอกไม้ คืนนี้ ไร้ พี่อยากจะ ผู้ พบ ชื่น เจ้า ชม จะต้องไปพบเขานะ กลิ่น แต่ง หอ ตัว ม ให้ ดอก สวยๆ ไม้ เลย อยากมีเจ้าร่วมชื่นชม แต่งงานเป็นคุณนาย รูปเตียงยังไม่นาน แต่งงานตอนเย็นจากลากันตอนเช้า แม่รอง มาทำอะไรที่นี่เหรอ พวกเจ้าจะไปส่งข้าวเหรอ ใช่ เดี๋ยวข้าจัดการให้เอง แม่รอง ถอยไป แม่รองทำอะไรแม่รองทำอะไรอะแม่รองอย่าแม่รองแม่รองแบบนี้อย่านะครับแม่รอง ถอยไป อย่าแม่รองเกิดอะไรขึ้นครับไม่สิ มีเรื่องอะไร แม่รองเป็นอะไรไม่รู้ เมื่อกี้นางเหมือนเป็นคนบ้า แย่งเข็นข้าวสารลงน้ำจนหมด ทำไมเป็นแบบนี้ นางเหมือนจะฆ่าคนข้าถามอะไรก็ไม่พูด พาข้าไปดูนางหน่อย ผู้หญิง4 คนงานที่โกดังมีจดหมายมาให้ท่าน หวังให้ท่านจะล้างไฉจิ๋วเอาไว้ ใช้จิ๋วเป็นอะไร เขาจะลาออก ทำให้หลายคนไม่มีใจจะทำงาน ข้าจะไปที่โกดังก่อน จะรอข้านะ ครับ พี่ไฉจิ๋วเชื่อพวกข้านะทำงานเถอะ ใช่ พวกข้าเสียดายแทน พี่อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ผู้หญิงเสียอาจจะไล่พี่ออกอะ ตอนเนี้ยมีแต่คนสนับสนุนเจ้า ไม่แน่ว่าสักวันฮะผู้หญิง4อาจจะเข้าใจเจ้า เอ้ยงานไม่เห็นอนาคตไม่อยากท ผู้หญิง4 ำผู้หญิง ข้าอ่านจดหมายของพวกเจ้าแล้ว ข้าเข้าใจความหมาย ไปทำงานเถอะ พวกเราทำงานต่อนะผู้หญิงสั่งแล้ว ผู้หญิง ผู้หญิง สี่ สี่ ครับ พอแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว ไปทำงานเถอะ ครับ ใช้จิ๋ว วันก่อนเจ้าไม่มีสาเหตุ ขาดงาน4 วัน ข้าไม่ได้ตามเรื่อง
ข้าจะถือว่าเจ้าตกใจที่ถูกคนลอบทำร้าย แต่เจ้ากลับมาแล้ว3 วัน ลองถามตัวเองสิว่า3 วันมานี้เจ้าได้ทำงานไหม ผู้หญิงสี่รู้ได้ไงข้าไม่ทำงาน 3 วันมานี้มีเพื่อนของเจ้า11 คน พวกเขามาหาข้าให้ข้าเลื่อนตำแหน่งให้เจ้า3 วันที่ผ่านมาเจ้าทำอะไรบ้าง เจ้าไปคุยกับเพื่อนๆว่าเจ้าลำบาก กับ11 คนคนละ2 ชั่วโมง เจ้าใช้เวลา22 ชั่วโมง โอ้ยผู้หญิงสี่ใช่ว่าข้าไม่อยากทำงาน แต่ข้าทำไม่ได้กฎที่คุณชายใหญ่กับลุงเสียงฟ้าเขียนไว้ มันโบราณมาก ไม่ควรนำมาใช้ ไถจิวข้ายังไม่เคยเจอใครพูดเก่งเหมือนเจ้า ใครๆบอกข้าว่า เจ้ามีความสามารถ ขนาดพ่อบ้านที่บ้านลุงเฉียน เขาไม่เคยทำงานกับเจ้า แต่เขาถูกเจ้าซื้อใจ มาคุยกับข้าให้เลื่อนตำแหน่งให้เจ้า เฮ้ยเพราะที่ข้าพูดเป็นความจริง ไถจิว ตอนนี้ในบ้านข้าก็เกิดเรื่อง ข้ากลุ้มใจมาก เจ้าให้เวลาข้าอีกหน่อยได้ไหม ตอนนี้เจ้าตั้งใจทำงาน ผู้หญิงสี่ข้าพูดตร ข้าสั่ง ง ให้ ๆนะ เจ้าไป ว่า ทำงาน โอ้ ไปไหม ทำงาน อืม ทำงาน พี่ใหญ่ พี่รองอยู่ไหมคะ ใช่แล้ว เมื่อเช้าเห็นแม่รองโกรธมาก เกิดเรื่องอะไรขึ้ นั่ น นสิ แม่สีเอากุญแจห้องบัญชีคืนมา ตาประทับกับสมุดบัญชีด้วย เจ้าพูดอะไร น้องสี่ข้าเชิญหมอ2 คนมาดูอาการของท่านพี่ฮะเขาไม่จัดยาให้แล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านพี่ไม่ฟื้นขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ปี้เหวินต้องเตรียมตัว เป็นผู้สืบทอดชิ่งฟงเหนียนตั้งแต่พรุ่งนี้ จะต้องเอาของทุกอย่างคืนให้เขา พี่ใหญ่คะ ก่อนท่านพี่จะป่วย เรียกเรา4 คนให้เข้าไปหา ท่านบอกว่า ให้ข้าดูแลชิ่งฟงเหนียน ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้คัดค้าน วันนั้น ท่านพี่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่เขาป่วย เรื่องอื่นๆไม่ได้พูดนะ แม่สีเขาบอกให้เอาคืนมา เอามา พี่ใหญ่ พี่เจิงอย่าไปสนใจเขารีบไปหาพี่รอง พี่รอง พี่รอง เอากุญแจคืนมา เอาตราประทับคืนมา เอาสมุดบัญชีคืนมา พี่รองมันเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรทั้งนั้น ท่านจำได้ไหม วันนั้นท่านพี่บอกว่า ให้ข้าดูแลชิ่งฟงเหนียน วันนั้นท่านก็ได้ยินนี่ข้าไม่เคยได้ยินข้าแค่รู้ว่าท่านพี่เห็นข้าเป็นพยานกันผี ที่แต่งงาน เขาไม่ได้รักข้าเขาเห็นพี่ชายข้าเป็นผีร้าย ให้ข้าเป็นพยานกันผีร้ายพี่ชาย แม่รองพูดเรื่องอะไร ใครพูดอะไรกับท่านข้าก็ไม่รู้ เรื่องของพวกท่านข้ายิ่งไม่รู้ใหญ่ แต่ท่านกล้าพูดไหมว่าที่ผ่านมาท่านพี่ไม่เคยรู้สึกดีกับท่าน ไม่เคย นิดเดียวก็ไม่เคย เขาเคยเขียนจดหมายรักให้ข้าพี่ใหญ่พูดให้เขาเขียนตาม ที่เขารับข้าเข้าบ้านเพราะจะช่วยชีวิตของอาฟัง เขาอยากให้พี่ชายข้าลดค่าขนส่งข้าวสาร แม่รองท่านทรยศท่านพ่อฟื้นขึ้นมาจะมองหน้าท่านยังไง เจ้าก็ถามนางเซท่านพี่หมดสตินางก็ขโมยกุญแจ ขโมยตราประทับ ขโมยสมุดบัญชี มันเป็นของปี้เหวินกับเสี่ยวอู่ลูกชายข้าข้าไม่เคยได้ยินท่านพี่บอกว่าจะให้นางข้าไม่เคยได้ยินรีบเอาคืนมา พี่เจิ้งตามข้ามาเฮ้ยพี่สามเอากุญแจห้องบัญชีคืนมา ทั้งตราประทับแล้วก็สมุดบัญชีด้วย ท่านแม่ ท่านบอกข้าว่า ท่านพ่อให้แม่สี่ดูแลชิ่งฟงเหนียน ไม่ใช่ ท่านบอกว่าสุขภาพท่านไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องอื่นท่านไม่เคยพูด ไม่เคยพูดจริงๆ เอากุญแจห้องบัญชีคืนมาเพื่อความสงบในบ้านเจ้าคืนมาเถอะรีบคืนมา ยังไงซะเราก็เป็นพี่น้องกัน ทั้ง3 คนไม่ได้ยิน มีเจ้าได้ยินอยู่คนเดียว ก็แสดงว่าเจ้าโกหก รีบเอาคืนมาไม่งั้นข้าจะฟ้องเต้เท้าหลินว่าเจ้ายักยอกทรัพย์ ไม่เป็นไร เจ้าจะไม่คืนก็ได้ข้าจะเชิญท่านแม่ เชิญท่านลุงใหญ่ และเชิญญาติทั้งหมดของตระกูลเจียง ตามกฎเมืองร้องเรียนเรื่องเจ้ายักยอกทรัพย์ของบ้านเจียง คนที่ยักยอกทรัพย์คือพวกท่านผมปัง พี่เจิ้งเป็นไงบ้างลูก พรุ่งนี้ข้าจะไปคุยการค้าที่ซูโจว
ไปกลับ 5 วัน หลังข้ากลับมาข้าจะคืนของทุกอย่างให้ ไม่ได้ ต้องคืนตอนนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนเจรจาการค้าต่อยข้าเจรจา ให้เจ้าเจรจาเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าการค้าคืออะไร มันมีมูลค่าเท่าไหร่ ไม่รู้ งั้นเจ้าฟังนะ แม่ทัพ2 เมืองจะเจรจาซื้อข้าวสารให้ทหาร มูลค่าก็คือ 600,000 ตำลึงต่อปี เรื่องการค้าข้าเคยไปทำกับท่านพ่อ เจ้ารู้ไหมว่าแม่ทัพ2 เมืองคือใคร เจ้ารู้จักเขาดีแค่ไหน ตอนหน้าเขาเรื่องอะไรไม่ควรพูด เบื้องหลังเขาคือใคร เจ้ารู้ไหม ตกลงกันแล้วต้องจ่ายค่าในหน้าเท่าไหร่ เจ้าไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรสักอย่าง จะไปเจรจาการค้า ถ้าพูดไม่ดี ไม่เพียงไม่ได้การค้า หัวของเจ้าก็จะหลุดออกจากบ่าด้วย เจ้าพูดอะไร อย่างมากก็แค่ไม่รับงานขาดกำไรแสนครึ่งแสนคงไม่ตายหรอก ไม่ตายแน่นอน เจ้าจำได้ไหม ท่านพ่อเอาทรัพย์สิน30%ออกมาช่วยผู้ประสบภัย เจ้าก็รู้ เจ้าก็รู้ พวกเราทุกคนรู้กันหมด ช่วงที่ราคาข้าวสูงขึ้น ท่านพ่อต้องใช้เงินมากมายเพื่อพยุงราคา ทั้งบัญชีเกือบจะว่างเปล่า ถ้าครั้งนี้เจรจาไม่สำเร็จ เราจะขาดเงินทุนหมุนเวียนหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน ราชาข้าวสารอายุนับร้อยปีก็จะล่มจม พี่ใหญ่ ไม่ต้องไปฟังเขา พี่ใหญ่ ข้าขอเวลา 5 วัน พรุ่งนี้ข้าออกเดินทาง เจ้าให้ลูกน้องมาค้นตัวข้าได้ ว่าข้านำเงินของชิ่งฟงเหนียนไปสักแดงไหม 5 วันเจ้าคงรอได้นะ ได้ ข้าให้เวลาเจ้า5 วันหืม แม่สีข้าคุยกับท่านแม่ของข้าให้พูดความจริงนางเอาแต่ร้องไห้ บอกว่าถ้าแม่สีคืนของบ้านจะสงบ เรื่องไปกันใหญ่แล้ว พี่เจิ้งนี่คือกุญแจห้องบัญชี เจ้าไปล็อกห้องบัญชีเอาไว้ อย่าให้ใครเข้าไปวุ่นวาย พยายามอดทน อีกสัก3 วันรอข้ากลับมาก่อน การไปครั้งนี้5 วันไม่ใช่เหรอ ข้าไม่ได้ไปที่ซูโจวหรอก ไม่ใช่การเจรจาการค้า ข้าจะไปอีซิง ไปหาท่านลุงเจ้า เพราะว่าเขามีจดหมาย ยืนยันว่าท่านพี่มีคำสั่งให้ข้าดูแลชิ่งฟงเหนียน มีจดหมายนี้ได้ยังไง เจ้าอย่าเพิ่งถาม รีบไปล็อกห้องบัญชี ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ คุณนายรอง คุณนายรอง มีอะไร เมื่อกี้คนของเราตามหูหยินสี่ไปที่ท่าเรือ แต่ไม่มีเรือไปซูโจ ไม่แต่เรือไปอีซิง ก็ไหนบอกว่าจะไปซูโจวแล้วทำไมไปอีซิงอ่ะ ข้าไม่สน ถ้าครบ 5 วันนั้นต้องเอาของคืนมา แย่แล้ว นางต้องไปเอาหลักฐานที่อีซิงแน่เลย หลักฐานอะไร ก่อนที่ท่านพี่จะป่วย ท่านได้เขียนจดหมายไปให้พี่เจ้า3ที่อีซิง เขียนไว้อย่างชัดเจน ว่าต่อไปชิ่งฟงเหนียนยกให้ผู้หญิงคนนั้นดูแล การค้าทุกอย่างให้ผู้หญิงคนนั้นเจรจา จดหมายนี้คือคำตอบจากพี่เจ้า3เขารับปากจะดูแลผู้หญิงคนนั้นให้ดี เจ็บใจนะกล้าไปเอาจดหมายที่อีซิง นี่ ผู้หญิงสี่ทางลมดีวันเดียวก็ถึงอีซิงแล้ว ดี ระวังนะครับ ผู้หญิงสิผู้หญิงสิอย่าเพิ่ง เดี๋ยว ไป ก่อนค่ะ มีอะไร ผู้หญิงสิ ผู้หญิงสิ รีบกลับบ้านนะนายท่านสิ้นใจแล้ว ท่านตายแล้ว ท่านพี่ ท่านพี่ รอข้าก่อน ถอยไปหลบหน่อย อะไรที่เป็นไหนเนี่ย จิงเฉียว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  แม่สี่แม่สี่เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวอู่จะอยู่กับท่านพ่อนานแค่ไหน ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ แล้วมีอะไรผิดปกติไหม มีอะไรเหรอ แม่สีท่านมาได้ยังไง ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เสี่ยวอู่เจ้าออกไปก่อน ปิดประตูให้ด้วย แม่สีเกิดเรื่องอะไร เจ้าระวังตัวด้วย
ชิงหมินกับแม่ของนาง นางสองแม่ลูกยืนอยู่ฝั่งแม่ใหญ่ของเจ้า ท่านดีกับพวกนาง แต่พวกนางกลับทรยศ คนเดียวละคุณ ข้าจะให้คนงานเอาจดหมายไปที่อีสิง เจ้ารีบไปบอกอาติงอาเซิง ให้รีบเดินทางทั้งวันทั้งคืน ให้ได้จดหมายกลับมาก่อนพวกนางจะไปถึง มานี่เจ้าฟังนะ เอาแหวนของท่านพ่อเจ้าไปพบพี่เจ้าสาม เขาจะเอาจดหมายนั่นมาให้เรา เจ้ารีบไปเลย หูหยินซี มาหาข้ามีเรื่องอะไร คือว่าวันก่อนเท่าแก่ซุนมาคุยกับข้า เขาอยากให้ข้าไปช่วยดูแลร้าน ข้าตัดสินใจไม่ถูกก็เลยมาหาหูหยินซีให้ช่วยออกความเห็นน่ะ อืม ถ้าเจ้าตัดสินใจแล้วข้าก็ไม่ห้ามเจ้า ไปอยู่ทางโน้นตั้งใจทำงานละ หูหยินซีที่จริงแล้วข้าไม่อยากไปจากพี่น้อง อยู่ที่นี่ได้เรียนรู้กับผู้หญินซีท่านก็รู้ เป็นลูกผู้ชายก็ต้องหาช่องทางก้าวหน้า จริงไหม ใช้ ค จิ รั ว บ ค่าแรงครึ่งปีที่เจ้าเบิกล่วงหน้าไป ไม่ต้องรีบมาใช้คืน ถือว่าข้าให้เจ้ายืม มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน อันนี้ข้าช่วยคุณชายสามเสี่ยงชีวิตเพื่อชิงฟงเหรียญท่านไม่ห้ามข้าสักคำทำไมต้องทำแบบนี้ ใช้จิว เจ้าไม่เหมาะจะเป็นผู้จัดการ รู้ไหมผู้จัดการต้องทำอะไรบ้าง ต้องดูแลคนงานไปติดต่อการค้า เจ้ารู้เรื่องการค้าไหม รู้วิธีคุยกับเจ้าหน้าที่ไหม ท่านไม่ให้ข้าทำข้าจะรู้ได้ยังไงเล่าข้าจะบอกท่านนะข้าทำให้คนทั้งอูสีออกมาตีกลองตีฉาบเพื่อฆ่านกที่มากินรวงข้าวข้าก็ทำได้ ใช้จิว ที่ข้าไม่ให้เจ้าเป็นผู้จัดการ มันเป็นเรื่องดีต่อชิ่งฟงเหนียน แล้วก็ดีต่อเจ้าด้วย ไม่ข้าทำจะรู้ได้ยังไงว่าดีหรือไม่ดีข้าจะบอกให้นะข้าเจรจาการค้ากับพวกโจรได้ เอาข้าวสารกลับมายังว่าข้าโง่หาว่าข้าบ้า สุดท้ายเป็นไงหัวหน้าซากับโจรภูเขาขนข้าวสารมาคืนให้ ข้าเป็นคนดูแลชิ่งฟงเหนียน ข้าบอกว่าเจ้าไม่เหมาะสมก็คือไม่เหมาะสม แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะเหมาะสมท่านบอกข้ามาสิ ถึงตอนที่เหมาะสมแล้วข้าจะบอกเจ้าเอง ช่างมันเถอะนะถือว่าข้ามันทำผิดข้าผิดที่ข้าช่วยคุณชายเสริมข้าเห็นความจริงแล้ว ถ้าหากชิ่งฟงเหนียนมีผู้หญิงอย่างท่านดูแลจะไม่มีความเจริญ ใช้จิว ที่ผ่านมาข้าต้องการให้เจ้าได้ดี เจ้ายืนยันจะไปข้าก็จนปัญญา ถ้าต่อไปเจ้าขาดเหลืออะไร ต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วก็ เจ้าก็มาหาข้าได้ ถึงเจ้า จะไม่ใช่คนของชิ่งฟงเหนียน กับทุกคำพูดที่ข้าพูดกับเผิงเกิง ถ้าหากว่าเขาจะทำร้ายเจ้าข้าจะขอปกป้องเจ้าด้วยชีวิต ขอเจ้าวางใจ ไม่ต้องถึงข้าอดตายก็จะไม่บากหน้ามาชิงฟงเหนียน ท่านหมอไปหลังกลับมาหรือยัง คุณนาย ขออภัย ท่านอย่าได้เสียเวลาบ่อยๆเลย หมอไปหลางอีกนานกว่าจะมา คิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 เดือน รบกวนแล้ว น้องสี่ พี่สาม มาหาหมอไปหลังทำไม ไม่มีอะไรแค่อยากรู้ว่าเขากลับมาหรือยัง ถ้าเขากลับมา อยากให้ไปดูท่านพี่ เจ้ายังเป็นห่วงท่านพี่ ขอโทษน้องสี่ ไม่ต้องขอโทษข้าหรอกควรไปขอโทษสามีของเจ้า ท่านแม่ ท่านแม่พูดบ่อยๆว่าทำเพื่อบ้านเพื่อท่านพ่อ แต่ที่ท่านแม่ทำตอนนี้เหมือนเอามีดปักอกท่านพ่อ และปักบนใจข้าด้วย ท่านแม่ ถ้าต้องสู้กล้าพูดความจริงต่อหน้าทุกคน ข้าขอร้องละอย่ามาบังคับข้าเลยได้ไหม เรากลับบ้านกันเถอะลูก ท่านแม่ ตอนนี้ยังไม่ได้จดหมาย ลุงเจ้าสามไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน พี่ใหญ่พูดกับท่านย่าเรื่องให้หย่าแม่ซีแม่ไม่พูดความจริง ท่านพ่อจะเป็นทุกข์ข้าจะโทษท่านแม่ แล้วจะให้ข้าทำยังไง เจ้าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นทำเหมือนยังยืนอยู่ข้างพวกเขา เขามีแผนอะไรก็มาบอกข้า รอให้ผู้อาวุโสมากันครบแล้ว จากนั้นเจ้าก็พูดความจริง ห
ผู้หญิงใหญ่ท่านก็อยู่ด้วย ว่าไงคุณชายใหญ่ มีธุระอะไรกับข้า ไถจิว ข้ารู้ว่าเจ้าจะลาออก ข้าเรียกเจ้ามาต้องมีเรื่องอยู่แล้ว คุณชายใหญ่ข้ารู้ว่าท่านถูกผู้หญิงคนนั้นเหยียบนี่เอางี้นะ ให้ข้าเป็นผู้จัดการข้าจะยืนอยู่ข้างท่าน ไฉจิว เป็นผู้จัดการค่าแรงไม่มาก จะดูสิ ตรงนี้มีทอง500,000ข้าจะลงทุน ให้เจ้าทำการค้าจะสนใจไหม ลงทุนให้ข้าทำการค้าท่านต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไร เรื่องที่ผิดกฎหมายข้าไม่ทำหรอกนะ ข้าบอกเจ้าตรงๆ ผู้อาวุโสตระกูลเจียงจะมาที่อูซี ทุกคนมายื่นใบหย่าให้คังเป่าฉีไฉจิว ถ้าเจ้ายอมพูดอะไรบางอย่าง ทองนี้จะเป็นของเจ้า อืม จะให้ข้าพูดอะไรก็ได้ ให้ข้าพูดอะไรล่ะ ผู้หญิงสี่มีจดหมายครับ อ๋อ เอ๊ะ จดหมายพี่เจ้าสาม อันเชิญครับ ผู้อาวุโสทุกท่านเดินทางมาเหนื่อยท่านลุงใหญ่ โอ้โหจากที่เจ้าพูดเรื่องผู้หญิงคนนี้ ตามกฎหมายราชวงศ์ชิง ตามกฎบ้านกฎการแต่งงานสามารถให้เขาหย่า ถูกต้อง ทางเรามีผู้อาวุโสคืนความยุติธรรมให้เจ้าไม่ต้องห่วง ผู้อาวุโสทุกท่านเชิญตามสบาย ท่านลุงเชิญข้างบน อ๋อได้ เชิญตามสบายค่ะ ค่ะ นั่งค่ะ พี่ใหญ่ข้าจะไปเรียกนางออกมา อืมเตรียมชา คังเป่าฉี ตอนนี้ผู้อาวุโสทุกท่านมาครบแล้วนะ ท่านลุงสี่มาหรือยัง ดื่มชาอยู่ข้างนอก ท่านลุงใหญ่ละมาแล้ว ท่านแม่ละท่านแม่กำลังมา ยังมาไม่ถึง ท่านแม่มาถึงข้าถึงจะออกไปอื้อหือเฮ้ย น้องสี่ล่ะ ไม่ออกมาเหรอ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตา นางบอกว่ารอท่านแม่มาก่อนถึงจะยอมออกมา กล้าดียังไง เราล้วนผู้อาวุโส แต่ว่านาง ท่านป้า ท่านแม่ ท่านแม่ มากันครบแล้ ท่า วน แม่ รบกวนพี่เหวินทำไมเพิ่งมา ข้าฟังพี่เหวินเล่าเรื่องผู้หญิงเลว ข้าโกรธจนแทบจะเป็นลม ข้าต้องนั่งพักหายใจอยู่ตั้งนาน ผู้หญิงคนนั้นล่ะ เรียกออกมาสิ ป้าเทียนป้าเฉียงตามข้ามาไปจับผู้หญิงคนนั้น ไม่ต้อง เราครอบครัวเดียวกันเอาฟัง ค่ะ ไปเรียกนางออกมา ค่ะ น้องสี่น้องสี่น้องสี่ท่านแม่มาแล้ว ไม่ออกไปไม่ได้แล้วล่ะ เจ้าช่วยข้าถ่วงเวลาไว้ จะให้ข้าถ่วงเวลายังไง เอางี้นะ ไปบอกพวกนาง อีก15 นาทีท่านพี่ต้องกินยา ข้าออกไปไม่รู้จะคุยนานแค่ไหน หลังข้าให้ท่านพี่กินยาเสร็จแล้ว ข้าก็จะรีบออกไป น้องสี่ทำแบบนี้แก้ปัญหาไม่ได้ ข้ากลัวเขาจะเข้ามาจับเจ้าออกไป เจ้าช่วยหาวิธีถ่วงเวลาไว้ก่อน รอปี้เจิ้งกลับมา ข้ามีวิธีแก้แล้ว ปี้เจิ้ง เจ้าให้เขาไปอีซิงมิธุระด่วนไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องรอเขากลับมาล่ะ ข้าบอกให้เขาไปที่หนานทง พี่สามไม่ต้องห่วงนะ ฟ้ากำลังช่วยเราแล้ว พี่เจ้าสามให้คนเขียนจดหมายมาให้ข้า บอกว่า ตอนนี้เขากำลังไปทำธุระที่หนานทง ในมือของเขามีจดหมายที่ท่านพี่เขียนเอง ข้าให้ปีเจิงไปเอาจดหมายฉบับนั้นแล้ว หมายความว่าเอาจดหมายกลับมา ยืนยันว่าท่านพี่เอากุญแจห้องบัญชีให้เจ้า แต่ว่าตอนนี้เจ้าต้องออกไปถ่วงเวลาก่อน รอให้ปีเจิ้งกลับมา เขาคงใกล้มาถึงแล้ว นะอืม
คังเป่าฉีล่ะ นางบอกว่าให้ท่านพี่กินยาก่อนค่ะ กล้าได้ยังไงผู้หญิงคนนั้นทำเพื่อทวงเวลา สั่งให้นางรีบออกมาหาข้า ป้าเทียนป้าเฉียง ตามข้าเข้าไป ใช่เรียกนางออกมา ช้าอีกไม่ได้แล้ว เรียกนางออกมาเลยเนี่ย ทุกคนช้าก่อน ฮะ ท่านย่าท่านก็มาด้วยแม่ใหญ่ เดี๋ยวข้าจะไปเรียกแม่สีออกมา พี่จึ้งแม่จะไปเป็นเพื่อนนะ แม่สีแม่สีได้จดหมายมาแล้ว มีลายมือชื่อของท่านพี่ ตราของชิ่งฟงเหนียนด้วย เป็นลายมือของท่านพี่จริง ๆ จะแก้ตัวยังไง ตายแล้ว มือท่านพี่ขยับ อ๋อ ฮะจึงเฉียว ท่านพ่อ จึงเฉียว จึงเฉียว ท่านแม่ เห็นเด็กของท่านพ่อขยับจริงเหรอ ท่านแม่ ท่านแม่ อย่านะ ทำอะไรอะท่านแม่อย่าเผา นี่หน่อย นะ นะลูก ท่านแม่ทำแบบนี้จะทำให้แม่สีตาย ขอโทษน้องสี ขอโทษก็ไร้ประโยชน์ ท่านแม่รับปากข้าจะอยู่ข้างแม่สีทำไมถึงทำแบบนี้ แม่ไม่อยากให้เจ้าถูกฆ่า ท่านแม่พูดอะไรอะ วันนั้นแม่ออกจากโบสถ์ลูกน้องผึงเกิงจับแม่ไป เขาแอบตามแม่มาตลอด เขาบอกว่าถ้าแม่อยู่ข้างน้องสีจะทำให้เรือรั่วตอนเจ้าขนเข้าสารให้เจ้าเป็นผีน้ำฮึบ น้องพี่ลากผู้หญิงคนนี้ออกไป ลากไป ถอยไป ข้าจะออกไปเอง ท่านแม่ เอากุญแจห้องบัญชีคืนมา ข้าใกล้เป็นคนผมขาวส่งคนผมดำ ถ้าหากเจ้ายังอยู่บ้านเจียง หลานของข้าจะไม่มีความสุข เจ้าไปเถอะ วาสนาที่เจ้ามีกับอาเฉียวสิ้นสุดแล้ว ไปเถอะ ไปเลย ไปจากบ้าน ไป เรียน เลยใส่หัวไป เอา เลย บ้านเรียน ผู้อาวุโสทุกท่าน ข้าขอถามพวกท่านหน่อย ข้าทำผิดกฎหมายข้อไหนของราชวงศ์ชิง ผิดกฎหมายแต่งงานข้อไหน ถึงทำให้พวกท่านมาบังคับให้ข้าหย่า ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้อาวุโส ทั้งยังแอบยักยอกทรัพย์เป็นความผิดที่ร้ายแรง ก่อนท่านพี่ไม่สบาย สั่งด้วยปากของตัวเองให้ข้าเป็นผู้ถือกุญแจ แต่ข้าไม่เคยได้ยิน น้องรองเจ้าเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน น้องสามเคยได้ยินไหม ไม่เคยค่ะ ท่านแม่ ทุกท่าน ข้าถือกุญแจห้องบัญชี ดูแลชิ่งฟงเหนียน1 เดือนครึ่ง ตอนนี้ท่านพี่เป็นลมหมดสติไปครึ่งเดือนแล้ว ถ้าท่านพี่ไม่เห็นด้วยกับที่ข้าทำ ทำไมถึงเอากุญแจมาให้ข้า เจ้าเป็นผู้หญิงใหญ่ ทำไมตอนนั้นเจ้าไม่ร้องต่อผู้อาวุโส ผู้หญิงร้อง ผู้หญิงสามทำไมตอนนั้นไม่แจ้งทางการ ฮะ เพราะอะไร ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร ข้าจะบอกว่าเพราะอะไร พี่ฉายจิ๋วมาพอดีเลยผู้อาวุโสทุกท่านข้าขอแนะนำพี่ฉายจิ๋วเป็นคนงานของชิ่งฟงเหนียนมีความซื่อสัตย์สร้างผลงานให้เราเยอะมาก ทุกท่าน พูดถึงวันที่ 4 เดือน 8 เอาแกเจียงกับเจ้า ขอบคุณที่ข้าจัดการขนส่งข้าวมาให้ จึงเชิญข้าไปกินข้าวที่ว่างเจียงโหลคืนนั้นถ้าแกเจียงดื่มมากไปหน่อยบ่นกับเจ้าหลายเรื่องเขาบ่นว่าอ้ายคุณชายใหญ่ไม่ได้เรื่องถ้าต่อไปข้าเป็นอะไรขึ้นมา ชิ่งฟงเหนียนจะทำยังไง เจ้ารีบตอบเขาไปว่างั้นก็ให้ข้าเก็บกุญแจห้องบัญชีไว้ดีไหม เพื่อจะกระตุ้นคุณชายใหญ่บังคับให้เขาทำงานเอ๊ะคิดไม่ถึง1 เดือนต่อมาถ้าแกเจียงเป็นลมหมดสติ แล้วเจ้า เหมือนหลิวเป่ยยืมเมืองจีน ยืมแล้วก็ไม่คืนแค่ขอเป็นบาปได้เหรอดีใจทางการให้เจ้าเลย จะพูดอะไร ไม่ได้ เจ้ารับเงินเข้ามาเท่าไหร่ ไม่ต้องพูดอีกอาเจียวอย่ากุญแจคืนมาอาชี ครับ ไอ้คนในห้อง เอาตาประทับออกมา
อยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเห็นแก่เงินเหมือนเจ้า ผู้หญิงคนนี้ ไม่เพียงชอบเงิน ชอบเอาชนะ ทั้งใจแคบ ถ้าใช้จิวแทบจะถวายชีวิตเพื่อบ้านเจียง ด้วยชีวิตคุณชายสามด้วยชิงฟงเหนียนขนข้าวสาร มีผลงานมากมาย ข้าเพียงอยากได้ตำแหน่งเล็กๆ เป็นผู้จัดการสาม ไม่ได้ข้าเกือบร้องไห้คุกเข่าต่อหน้าเพื่อขอร้องเขา ทุกคนรู้ไหมเขาตอบข้าว่ายังไง เขาบอกว่าไฉจิวข้าหวังดีกับเจ้า ไม่อยากให้เจ้าไป แต่ถ้าเจ้าอยากจะไป ต่อไปเจ้าขาดเหลืออะไร ต้องการความช่วยเหลือ เจ้าก็มาหาข้า ที่ข้าเคยพูดกับเผิงเกิง ข้าจะปกป้องเจ้า ด้วยชีวิตของข้า ขอให้เจ้าวางใจได้ ใช้จริง พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วดีมาก หลักฐานชัดเจน อย่าเสียเวลากับผู้หญิงเร็ว เจ้าพูดถูกนางเป็นคนที่เลวมากต่ำช้าทำตัวเลว ตอนอยู่ในบ้าน เป็นผู้หญิงสบายๆก็ดีแล้ว อย่าชอบวิ่งไปวิ่งมา ดูแลการค้าใหญ่โต ต้องดูแลสามี มีผีหน้าหนาอย่างข้ามาวุ่นวาย สัญญากับข้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ รู้ไหมหลายวันก่อน แม่ลูกคู่นี้เอาทอง5 แท่งมาให้ข้าสั่งให้ข้าพูดคำเมื่อกี้ข้าถึงรู้ว่า อยู่ข้างหลังเจ้า มีพวกผีปีศาจจ้องจะทำร้ายเจ้า หญิงเลวนี่ไม่ใช่กุญแจห้องบัญชี มันเป็นโซ่ตรวนเส้นใหญ่เจ้ารู้ไหม รีบทิ้งกุญแจพวกนี้ไปให้พวกผีปีศาจ ๆ จะพูดเรื่องอะไรเนี่ยพ่ออาวุโสอย่าฟังเขานะเขาเป็นคนพาครูหญิงสี่เขาเป็นแค่ให้ท้องเขา แล้วนี่อะไร มันคืออะไรอาวุโสแม่ลูกคนนี้ใช้ทองแท่งซื้อใจข้า ให้ข้าพูดพวกคำเมื่อกี้คำที่1 วันที่4 เดือน 8 2 คำสุดท้ายลิวเปอร์ยืมเมืองจีน ยืมแล้วไม่คืน ทุกคนอย่าไปเชื่อมัน เพราะมันเป็นบ้าอาจีไล่มันออกไป ครับ ถึงกังต่อให้เจ้าส่งคนมาฆ่าข้าอีก ข้าก็ไม่กลัวเจ้านี่ผู้หญิงซีท่านบอกว่าจะปกป้องข้า ข้าใช้จิวขอสู้ด้วยชีวิตให้ความยุติธรรมกับท่าน ท่านแม่ไถจิ๋วเป็นคนนอก แต่เขายังสู้ด้วยชีวิต ท่านเป็นคนบ้านเจียง ท่านควรจะพูดความจริง เดี๋ยวอูชีวิตท่านผู้หญิงซีมีส่วนช่วยไว้ ท่านบอกทุกคน ว่าท่านพ่อท่านเอากุญแจไว้ให้ผู้หญิงซีพูด อาจีรีบไล่มันออกไป ครับ เฮ้ยผู้หญิงเท่า ท่านกินเจมานาน อย่าบอกนะว่า ลูกสะใภ้ทั้ง4 คน ใครซื่อสัตย์ใครร้ายท่านไม่รู้พวกเจ้าพูดซิพูดซิ ผู้อาวุโสข้าจะพูดความจริง วันนั้นท่านพี่พูดกับพวกเรา4 คน บอกว่าเอากุญแจห้องบัญชีให้น้องสี่ให้น้องสี่ดูแลชิงฟงเหนียน จะพูดอะไรเนี่ย แม่รอง อย่าทำแม่ข้า เฮ้ยเมื่อกี้ที่ข้าไม่กล้าพูด เพราะเผิงเกิงข่มขู่ข้า บอกว่าถ้าข้าพูดความจริงจะฆ่าลูกชายข้า ข้าเห็นแก่ตัวข้าไม่ดีเอง ข้าเผาจดหมายที่มันเป็นหลักฐานของน้องสี่ ข้าเป็นเลว ข้าขอโทษ ถูกแล้วถูกแล้ว ต้องสู้กับพวกปีศาจชีวิตเรามี10 ปีแค่กี่ครั้ง เราต้องใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง สู้พวกเขา พวกข้าแม่ลูกก็มีเรื่องพูดค่ะ จะมีสิทธิ์อะไรมาพูด คุณชายใหญ่ขัดขวางหูหยินสี่ไปเอาหลักฐาน ให้ข้าโกหกหูหยินสี่บอกว่านายท่านสิ้นลม ตอนนั้นข้ากำลังเช็ดตัวให้นายท่านเขายังมีชีวิตอยู่ เขาบอก
ถ้าพวกเราไม่เชื่อฟัง เขาจะไล่พวกเราออก จะส่งพวกเราไปติดคุก ทุกท่าน แม่ลูกโกหก อย่าไปเชื่อพวกนาง ดีมาก มีใครจะพูดอีกไหม พูดเลย ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง สู้พวกเขา สู้ผู้อาวุโส เจ้าอู่ ท่านแม่เคยบอกว่า ท่านพ่อเอากุญแจและชิ่งฟงเหนียน ให้แม่สีดูแลสุดท้ายก็เป็นแบบนี้ ฟังแล้วปวดหัว ผู้อาวุโสทุกท่านเงียบก่อน ฟังคำพูดของฮูหยินใหญ่ของบ้านเจียง วันนั้นท่านพี่เรียกพวกเราผู้หญิงทั้ง4 คน นางได้ยินท่านพี่บอกว่า เอากุญแจห้องให้นาง น้องสามบอกว่าได้ยิน แต่ข้าไม่ได้ยิน น้องรองก็ไม่ได้ยิน ได้ยิน2 คนไม่ได้ยิน2 คน ต้องมาทะเลาะกันเช่นนี้มันไร้ประโยชน์ บ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ทรัพย์สินของท่านพี่ควรให้ลูกชายคนโตดูแล ซึ่งก็คือปี้เหวินลูกชายของข้า ท่านแม่ ผู้อาวุโสทุกท่าน คงจะไม่มีความเห็นอื่น ก็คงจะไม่เห็น แต่ข้ามีความเห็น ท่านแม่ เจ้าบอกว่า ได้ยิน2 คนไม่ได้ยิน2 คน เจ้าพูดผิดแล้ว ได้ยิน3 คนไม่ได้ยิน2 คน คนที่3ก็คือข้า วันที่1 เดือนนี้อาเฉียวไปกินเจเป็นเพื่อนข้า เขาพูดกับข้าด้วยปากของเขาเอง ท่านแม่ ก่อนที่ท่านพี่จะหมดสติ ก็ไม่เคยได้ยินเขาบอกว่าไปเยี่ยมท่านเลยนะ ข้าจะโกหกเจ้าทำไม ผู้หญิงคนนี้นอกจากมีฐานะเป็นลูกสะใภ้ของข้า มีอย่างอื่นเกี่ยวข้องกับข้าไหม ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง ข้าคลอดอาเฉียว อาเฉียวมีลูกเป็นปี้เหวิน ปี้เจิ้ง ปี้อู พวกเขาเป็นหลานของข้า ทำไมข้าไม่เอากิจการของบ้านไว้ให้หลานชายทั้ง3 แต่เอามาไว้กับผู้หญิงที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้า มันน่าขำไหม ท่านแม่ พอเท เรื่องจบแค่นี้ไม่ต้องพูดแล้ว อาเฉียวจะฟื้นหรือไม่ หรือว่าเขาไม่ฟื้น กุญแจห้องบัญชี ให้เป่าฉีเป็นคนเก็บไว้ 你跟什麼愛叫唇邊？你今年花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口擋雨都不知會磨滅。世間什麼愛叫唇邊？主宰絕望仍力竭，留守最尾一起，打破力竭。你杯暢飲河邊秀美，奏一闕曲傳千里。斜陽隨着清風，已悠悠泛起。你的美比繁花更美，我心卻。